คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของกระเทียมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีเรื่องเล่าว่า มีพี่น้องคู่หนึ่งเป็นบุตรแห่งอาดัมและเอวา ลูกชายคนโตชื่อคาอิน ดูแลพืชไร่การเกษตร ส่วนอาเบลบุตรคนเล็กดูแลเลี้ยงฝูงแกะ เมื่อทั้งสองพี่น้องได้ทำการถวายเครื่องเส้นบูชาต่อพระเจ้า พระเจ้าทรงโปรดปรานเครื่องเส้นบูชาของอาเบลมากทำให้คาอินมีจิตที่ริษยาและโกรธเคืองทำให้เขาล่อลวงอาเบลไปสังหารในที่นา เมื่อพระเจ้าทรงทราบถึงสิ่งที่คาอินได้กระทำที่เป็นดั่งการฆาตกรรมแรกของมวลมนุษย์ พระองค์ทรงสาปแช่งและสร้างตาสัญลักษณ์ไว้บนหน้าผากของคาอินทำให้เขาไม่มีสิ่งใดหรือใครปิดชีพได้หรือหากใครคิดกำจัดเขาจะต้องรับโทษกลับไปหลายเท่าคำสาปทำให้คาอินเป็นอมตะต้องทนทุกข์ผ่านการเวลาชั่วกับชั่วกันเพื่อให้ไต่ตรองในความผิดที่ได้ทำลงไปคำสาปยังส่งผลต่อทุกอย่างที่เป็นพืชดอกไม้ผลไม้ผืนดินสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติที่คาอินสัมผัสหรือเข้าใกล้จะล้มตายคาอินถูกเนรเทศให้ต้องพเนจรไปตลอดชีวิตส่วนร่างของอาเบลที่เต็มไปด้วยจิตแห่งความอาฆาตอย่างแรงกล้ากลับพื้นคืนร่างที่เต็มไปด้วยความแค้นจนขาดสติเขาจะทำร้ายบิดาและมารดาพระเจ้าจึงสร้างสัญลักษณ์ไว้บนร่างของอาเบลเพื่อสะกดความโทษทั้งปวงและบรรจุเขาไว้ในโลงหินที่พระองค์บันดาลขึ้นมาภายในโลงหินที่ร้อนระอุดุจเพลิงนรกเพื่อจองจำให้เขาได้คุ้นคิดและปล่อยวางความขุ่นเคืองใจเพื่อเข้าสู่ความสงบที่แท้จริงการเวลาล่วงเลยไปนับหมื่นปีหนึ่งคนต้องพเนจรผ่านความทุกข์ใจอย่างยาวนานได้สำนึกผิดต่างจากอีกหนึ่งยังคงเครียดแค้นอยู่ในหีบศิลาหีบที่ถูกเคลื่อนย้ายเปลี่ยนผ่านผู้ครอบครองไปทั่วโลกSCP-073 ถูกค้นพบโดยตำรวจนิวยอร์กในปี 1960 ซึ่งเขาถูกจำกุมในสถานที่เกิดเหตุที่พบศพของสมาชิกแก๊งมาเฟียเขาได้ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพวกมาเฟียได้พยายามปล้นและพยายามฆ่าเขาซึ่งเป็นเหตุให้แก๊งมาเฟียเสียชีวิตทันทีหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ขัง SCP-073 ไว้ชั่วคราวและระบุว่าเป็นบุคคลไม่ทราบชื่อเนื่องจากกรมตำรวจไม่สามารถสืบประวัติใดๆจากตัวเขาได้ทางองค์กร SCP ได้รับข้อมูลรายละเอียดบางอย่างทำให้เกิดความสนใจ SCP-073 หลังจากนั้นองค์กรได้กักตัวเขาไว้ในศูนย์กักกัน 17 เพื่อศึกษาต่อไป SCP-073 คือมนุษย์เพศชายเชื้อสายอาหรับหรือตะวันออกกลางโดยมีผิวสีแทนเข้มคาดว่ามีอายุประมาณ 30 ต้นๆมีความสูง 185 เซนติเมตรและหนัก 75 กิโลกรัมตาสีน้ำเงินและผมสีดำส่วนขาแขนทั้งสองข้างกระดูกสันหลังและโครงไหล่พบว่าถูกปลูกถ่ายอวัยวะด้วยเหล็กกล้าที่ไม่ทราบที่มาและส่วนประกอบโดยเขามักตอบว่าตนรับรู้ว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำและมันอยู่มาตั้งแต่จำความได้หลังจากการตรวจสอบเหล็กที่ติดตัวกับเขาพบว่ามีส่วนผสมของทองแดงเบริเลียมมีต้นกำเนิดจากแถบตะวันออกกลางซึ่งแหล่งที่มาที่แน่ชัดนั้นยังไม่เป็นที่ยืนยัน SCP-073 มีสัญลักษณ์ที่ไม่ทราบที่มาและคำแปลบนหน้าผากซึ่งคาดว่าถูกทำขึ้นในสมัยซูเมเรียนโดยเขาจะแสดงความกระอักกระอ่วนใจเมื่อถามถึงสัญลักษณ์ดังกล่าวและมักจะเลี่ยงไม่ตอบคำถามเขายังคงต้องการการพักผ่อนอาหารและน้ำตามปกติแต่มักจะเลือกที่จะทานเนื้อมากกว่าทานพืชเนื่องจากความผิดปกติของตัวเขาเอง SCP-073 แทนตัวเองว่าคาอินและมักจะมีลักษณะนิสัยสุภาพต่อคนที่พูดด้วยเสมอถึงแม้ว่าวิธีการพูดนั้นจะแสดงถึงความเยือกเย็นและไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป
เขาให้ความร่วมมือกับสถาบันเป็นอย่างดีและมักจะแสดงความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่สถาบันไม่ว่าจะกระทำกิจธุรใดก็ตาม เขามีความจำที่ดีเยี่ยมสามารถเรียกความทรงจำของตนเองได้ออกมาอย่างทันทีทันใด ซึ่งสามารถพิสูจน์ได้จากการที่เขาสามารถอ่านและจำพจนานุกรมความหนา 800 หน้าได้จากการเปิดผ่านเพียงหนึ่งครั้ง SCP-073 ยังสามารถจำเรื่องราวของประวัติศาสตร์ในยุคโบราณได้อย่างครบถ้วน และสามารถพูดภาษาที่ทั่วไปใช้ได้ในแต่ละประเทศได้อย่างถูกต้องตามกฎไวยากรณ์ รอบตัวของ SCP-073 ได้แสดงความผิดปกติต่อดินและพืชที่อยู่รอบตัวเขาในรัศมี 20 เมตร โดยพืชและดินที่ได้รับผลกระทบจะเริ่มตายลง ดินที่ตายเกิดจากการแปรสภาพเนื่องมาจากแบคทีเรียสำคัญในพืชนั้นตายอย่างทันทีทำให้ดินไม่สามารถใช้เพาะปลูกใดๆได้ หากสิ่งของที่มีการแปรสภาพจากพืชเช่น ไม้กระดาน กระดาษ จะเริ่มผุพังและย่อยสลายในทันทีหากเขาสัมผัสกับวัตถุดังกล่าว ความผิดปกติเหล่านี้ยังมีผลกับพืชที่มิได้ใช้ดินในการเติบโตหรือพืชประเภทไฮโดร การกระทำความรุนแรงใดๆกับเขาจะส่งผลกลับไปยังผู้กระทำทันที และเขาจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆ ซึ่งความรุนแรงของความเสียหายจะเทียบเท่ากับความเสียหายที่กระทำต่อตัวเขา ซึ่งความรุนแรงดังกล่าวนั้นจะรวมถึงความรุนแรงที่ไม่ได้ตั้งใจด้วยเช่นกัน สถาบันได้พยายามเก็บชิ้นเนื้อและเนื้อเยื่อของ SCP-073 แต่ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากความผิดปกติดังกล่าวทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับผลกระทบการสะท้อนกับความเสียหาย ความเสียหายแบบทางอ้อมก็สามารถทำให้ผู้ที่กระทำความเสียหายได้รับกลับคืนเช่นกันถึงแม้ว่าจะใช้ตัวกลางก็ตาม SCP-073 ได้ระบุว่าตนเองรู้สึกถึงความเจ็บปวดจากการกระทำเช่นกันแต่ไม่พบร่องรอยของบาดแผล มาตรการกักกันพิเศษ ให้จัดห้องสำหรับ SCP-073 จำนวน 2 ห้องพร้อมเฟอร์นิเจอร์โดยวัสดุนั้นจะต้องเป็นวัสดุสังเคราะห์ทั้งหมด เขาได้รับอนุมัติให้เดินภายในรอบๆศูนย์ที่ใช้กักกันได้และได้รับอนุมัติให้ทานอาหารของเจ้าหน้าที่ทั่วไปได้ตามปกติ โดยจะต้องมีเครื่องติดตามติดไว้ที่ตัวอยู่ตลอดเวลาและห้ามนำออกเด็ดขาด เขาไม่ได้รับอนุมัติให้เดินบนพื้นดินปกติและไม่อนุญาตให้ออกนอกสถานกักกันเป็นอันขาด เขาถูกไม่ให้เข้าใกล้หรือสัมผัสกับวัตถุ SCP อื่น ๆ ที่เป็นพืชทุกชนิด SCP-076 ถูกนักโบราณคดีชาวอังกฤษพบที่มองโกเลียในปี 1862 สมาชิกทีมสำรวจทุกคนถูกฆ่าตายระหว่างเดินทางกลับ ในเวลาต่อมา SCP-076 ถูกเก็บมาจากเรือขนส่งสินค้าโดยสมาพันธ์ลับหรือ Global Occult Coalition และได้นำไปจัดเก็บไว้ในเขตพื้นที่การดูแลของสมาพันธ์ SCP-076 อยู่ในสภาพสงบนิ่งเป็นเวลาหลายปีก่อนที่ SCP-076-2 จะคืนชีพและหนีออกมา ยังไม่ทราบสาเหตุที่ SCP-076 ทำงานแต่กุญแจล็อกด้านนอกหายไป ในตอนนั้นการตามล่าครั้งใหญ่ดำเนินไปเป็นเวลา 3 ปีจนกระทั่ง SCP-076-2 ถูกฆ่าตายและเกิดใหม่ใน SCP-076-1 ซึ่งตอนนั้นก็อยู่ในการครอบครองขององค์กร SCP แล้ว SCP-076 ประกอบด้วย 2 ส่วนคือ ลูกบาศก์หินที่ถูกเรียกว่า SCP-076-1 กับมนุษย์ที่อยู่ข้างในเรียกว่า SCP-076-2 SCP-076-1 เป็นลูกบาศก์ขนาด 3 เมตร ซึ่งมีลวดลายของอารยธรรมที่ไม่รู้จักจารึกไว้ทั้งภายในและภายนอก จากการวิเคราะห์ทางเคมีระบุว่ามันมีอายุประมาณ 10,000 ปี ด้านหนึ่งมีประตูที่ผนึกด้วยล็อกขนาด 50 เซนติเมตร ล้อมด้วยล็อกขนาดเล็กอีก 20 อัน ปัจจุบันยังไม่มีการพบกุญแจของล็อกนี้จึงไม่สามารถล็อกมันได้ อุณหภูมิภายในนั้นร้อน 93 องศาเคลวินหรือประมาณ 180 องศาฟาเรนไฮต์ อุณหภูมิไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งจากภายในหรือภายนอก ข้างในเป็นโลงศพหินสูง 2 เมตร 13 เซนติเมตรซึ่งถูกโยงและปิดไว้ด้วยโซ่ที่ไม่ทราบชนิด
SCP-076-2 เป็นชายหนุ่มสูง 196 เซนติเมตร หนัก 81 กิโลกรัม ทั่วตัวมีรอยสักซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางไสยศาสตร์ ขณะที่อยู่ใน SCP-076-1 เขาจะมีสภาพเหมือนตาย บางครั้งเขาก็จะคืนชีพขึ้นมา โดยมีความต้องการปัจจัยในการดำรงชีพเหมือนมนุษย์ เขาจะพยายามออกมาจาก SCP-076-1 เมื่อออกมาแล้วเขาก็จะมองหามนุษย์ที่อยู่ใกล้ที่สุด เมื่อได้สัมผัสมนุษย์เขาก็จะเกิดอาการคลุ้มคลั่งและฆ่ามนุษย์ทุกคนที่พบหน้า เท่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีแต่การฆ่ามันเท่านั้นที่จะหยุดอาการคลั่งได้ การกำจัดเขาเป็นเรื่องยากมาก เพราะเขามีความเร็วและกำลังที่เหนือมนุษย์แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ยงคงกระพันแต่ก็ทนการบาดเจ็บได้สูงมาก เท่าที่ผ่านมาเขามีความสามารถเช่น ฉีกประตูเหล็กกล้าใน 4 นาที สังหารผู้คนในระยะ 64 เมตรภายใน 3 วินาที เมื่อถูกปืน 50 มม. ยิงเข้าที่หัวแล้วยังสามารถสู้ต่อได้แม้มันสมองจะเสียหาย สามารถปัดกระสุนปืนพกและไรเฟิลจู่โจมด้วยท่อนเหล็ก ทนการขาดออกซิเจนได้มากกว่า 1 ชั่วโมงก่อนจะเริ่มมีอาการขาดอากาศ ความสามารถที่แปลกที่สุดของเขาก็คือ เขาสามารถเรียกดาบคู่ออกมาจากช่องว่างมิติขนาดเล็กได้ ไม่ทราบว่าเขาสร้างช่องว่างมิตินี้ได้อย่างไร มีภาพที่ถ่ายไว้แสดงให้เห็นว่าช่องว่างมิตินั้นเป็นเหมือนโพรงสีดำกลางอากาศ และดาบคู่นี้จะหายไปเมื่ออยู่ห่างจากตัวเขาจึงไม่สามารถนำมันมาวิเคราะห์โครงสร้างได้ เขาเคยถูกฆ่ามาแล้วหลายครั้งด้วยวิธีต่างๆ เช่นการถูกปืนกลหนักยิงซ้ำๆ ขาดอากาศหายใจ ถูกลิฟต์ที่หนัก 13 ตัน ซึ่งใช้ในการขนย้าย SCP-076-1 ทับ ถูกระเบิดฝังอกเผาเป็นตอตะโก ในการกักกันที่เลวร้ายที่สุดพื้นที่กักกัน 25 ได้ใช้ระเบิดนิวเคลียร์ที่เก็บไว้ประจำศูนย์เพื่อไม่ให้เขาหนีไปได้ เจ้าหน้าที่ทุกคนเสียชีวิตพร้อมกับที่ศูนย์ถูกทำลายแต่ SCP-076-1 ยังคงอยู่ เมื่อเขาตาย เขาจะสลายเป็นฝุ่นอย่างรวดเร็ว SCP-076-1 และโลงศพข้างในก็จะปิดอย่างแรงและล็อกตัวเอง เขาจะเกิดใหม่จากภายในโลงศพซึ่งกระบวนการนี้ใช้เวลาตั้งแต่ 6 ชั่วโมงถึง 25 ปี มาตรการกักกันพิเศษ ศูนย์ควบคุม 25B อยู่ลึกลงไป 200 เมตรใต้ระดับน้ำทะเล เจาะลงไปในชั้นหินที่มีความทนทานสูง ทางเข้าศูนย์นั้นเป็นลิฟต์ที่มีประตูไทเทเนียมหนา 20 เซนติเมตรก้านทุกๆ 50 เมตร ซึ่งขณะที่ไม่มีการใช้งานลิฟต์นี้จะถูกปล่อยน้ำทะเลให้ท่วมไว้ข้างใน บริเวณที่ใช้เก็บ SCP-076 นั้นประกอบด้วยส่วนต่างๆ ต่อไปนี้ แนวป้องกันรอบนอกจากผู้บุกรุก ประจำการโดยพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ได้รับการฝึกต่อสู้ในพื้นที่แคบและป้องกันการบุกรุก ส่วนบริหารจัดการและการประสานงานภายในพื้นที่ ประกอบไปด้วยที่พักอาศัยของพนักงานและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พื้นที่การกักกันในชั้นแรกเป็นห้องทรงลูกบาศก์ 7 เมตรล้อมด้วยไทเทเนียมหนา 1 เมตร 50 เซนติเมตร มีระบบปล่อยและถ่ายน้ำซึ่งปกติก็จะปล่อยให้น้ำท่วมเต็มตลอดเวลายกเว้นมีคำอนุมัติให้เข้าไปภายใน ทางเดินที่เชื่อมต่อระหว่างห้องความยาว 150 เมตร ผนังทำจากไทเทเนียมเหมือนพื้นที่เก็บ SCP-076 แต่มีระบบปล่อยไฟฟ้า 20,000 โวลต์อยู่ด้วย ให้เจ้าหน้าที่ติดอาวุธอย่างน้อย 3 คนเฝ้าระวังทางเดินไปพื้นที่กักกันตลอดเวลา ต้องติดตั้งระบบป้องกันระยะประชิดฝาลังไว้อย่างน้อย 1 กระบอก ซึ่งมีรัศมีการยิงครอบคลุมตลอดทางเดิน โดยเจ้าหน้าที่จะบังคับอยู่หลังกระจกแบบยืดหยุ่นเพื่อให้ปลอดภัยจากอาวุธ ในกรณีที่การกักกันแตกโดยสมบูรณ์แบบให้เจ้าหน้าที่ทุกคนไปรับอาวุธและชุดเกราะจากจุดเก็บที่ใกล้ที่สุด และให้อยู่ในสภาวะเตือนภัยระดับหนึ่งจนกว่าจะยืนยันได้ว่า SCP-076-2 ถูกกำจัดแล้ว ในกรณีที่ไม่มีบุคลากรระดับ 4 ขึ้นไปยืนยันคำสั่งภายใน 90 นาทีหลังการกักกันแตกมาตรการฉุกเฉินจะทำงานเองทันที ประตูทางเข้าออกจะถูกปิดตายและศูนย์ทั้งศูนย์จะถูกปล่อยให้น้ำท่วมเป็นเวลาอย่างน้อย 24 ชั่วโมงก่อนจะมีการส่งทีมเก็บกู้เข้าไป ซึ่งหมายความว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนของศูนย์จะตายทั้งหมด แต่
แต่แล้ววันหนึ่งทั้งคาอินและอาเบลได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้งที่ประเทศอิรักจากการได้รับภารกิจของทางองค์กร SCP เป็นเหตุการณ์ต่อสู้ที่ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ แต่ลงเอยอย่างไรนั้นเกินที่จะคาดเดา เพื่อนๆคิดว่าการดวลกันของสองพี่น้องจะดุเดือดแค่ไหนคะ เขาสองคนจะปรับความเข้าใจกันได้หรือเปล่า บอกกระเทียมด้วยนะคะสำหรับวันนี้กระเทียมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกระเทียมหมาต่างดาวกระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ